ร่วมรถซิ่งจอห์นวิกทุกคันซิ่งเหยียบมิดให้จมวิกโจนาธานวิกนักฆ่าในตำนานผู้หวังจะใช้ชีวิตเรียบง่ายเพื่ออยู่กับเฮเลนภรรยาสุดที่รักและตั้งใจจะล้างมือฝั่งอดีตนักฆ่าที่พร้อมจะประหัตประหารไม่ว่าเทพหน้าไหนไว้เบื้องหลังแต่ชีวิตก็ไม่เป็นดังหวังเพราะเขาต้องมาสูญเสียแสงสว่างเพียงหนึ่งเดียวในชีวิตไปให้กับโรคร้ายนั่นก็คือเฮเลนผู้หญิงที่เขารักค่ะจนกระทั่งวันหนึ่งก็ได้มีพัสดุจากเฮเลนส่งมาถึงตัวเขาที่หน้าบ้านและพบว่ามันคือสุนัขที่ชื่อว่าเดซี่หลังจากนั้นชีวิตของโจนาธานวิกส์ก็ดูเหมือนว่าจะได้รับแสงสว่างและมีสิ่งที่เขารักได้อีกครั้งและหวังว่าจะมีความสุขได้อย่างที่ภรรยาของเขาอยากให้เป็นจนกระทั่งวันหนึ่งโจนาธานวิกได้จอดรถเติมน้ำมันอยู่ที่ปั๊มแห่งหนึ่งและได้บังเอิญไปพบเข้ากับกลุ่มลูกชายของมาเฟียรัสเซียที่ได้ไปถูกตาต้องใจรถคลาสสิกของเขาก่อนที่จะถามว่ารถคันนี้ขายเท่าไหร่แต่เขาก็ปฏิเสธไปก่อนที่ไอโอเซฟทารซอฟจะพูดวลีคมๆที่ว่าทุกอย่างมีราคาของมันแต่ไม่ใช่หมาตัวนี้หมาตัวไหนอะจนโจนาธานถึงกับเลือดขึ้นหน้าจนต้องไปซิ่งรถในลานกว้างเพื่อระบายโทสะให้หายแค้นและในคืนนั้นเองโจนาธานวิกก็ได้ถูกไอโอเซฟทารซอฟพาพรรคพวกมาทำร้ายจนบาดเจ็บพร้อมกับฆ่าเดซี่สุนัขที่เป็นของรักชิ้นสุดท้ายที่ภรรยาทิ้งไว้ให้ดูต่างหน้าก่อนที่จะขโมยรถคลาสสิกของเขาไปจากบ้านณจุดนี้เองด้วยแรงโทสะแห่งแรงแค้นทำให้โจนาธานวิกต้องรื้อฟื้นสัญชาตญาณนักฆ่าระดับตำนานฉายาบาบายาก้าและบุกี้แมนกลับเข้าสู่วงการโดยชื่อที่ทุกคนต่างก็ต้องพากันสะพรึงอย่างจอห์นวิกอีกครั้งเพื่อหวังตามล่าไอโอเซฟทารซอฟลูกชายหัวแก้วหัวแหวนของวิกโก้ทารซอฟผู้นำกลุ่มมาเฟียรัสเซียผู้ยิ่งใหญ่และนำพาไปสู่เรื่องราวที่ทำให้จอห์นวิกไม่อาจถอนตัวออกจากวงการนักฆ่าได้อีกจนเรื่องราวบานปลายขึ้นไปเรื่อยๆไปสู่จอห์นวิก Chapter 2 กับความหายนะที่ตามมาของตราพันธสัญญาจนโดนทำลายบ้านอันเป็นที่รักและจอห์นวิก Chapter 3 ที่ต้องหนีเอาชีวิตรอดจากนักล่าฆ่าหัวทั้งเมืองรวมทั้งสู้กับเหล่าหน่วยรบติดอาวุธที่ทางตุลาการสภาสูงส่งมาจนล่าสุดจอห์นวิก Chapter 4 กับการไปเยือนคิดบัญชีไฟล้างบางกับต้นตอสภาสูงให้สิ้นซากและในเดือนนี้ค่ะเราก็เตรียมตัวมามันไปกับจอห์นวิก Chapter 4 ที่กำลังจะเข้าโรงภาพยนตร์ในวันที่ 22 มีนาคมที่จะถึงนี้แอดเองก็เลยถือโอกาสรวบรวมเอารถของจอห์นวิกและรถที่อยู่ในเรื่องจอห์นวิกว่ามีรถอะไรกันบ้างมาฝากชาว FC กันด้วยถ้าพร้อมแล้วไปชมกันเลยค่ะเชฟโรเลตทาโฮ LTC ปี 2013 เริ่มต้นเรื่องเราก็จะได้เห็นจอห์นวิกได้ขับรถเชฟโรเลตทาโฮ LTC ปี 2013 ลงมาในสภาพบาดเจ็บสะบักสะบอมพร้อมได้หยิบเอามือถือมาเปิดคลิปของเขากับเฮเลนเพื่อย้อนดูวันความรักอันแสนชื่นก่อนที่จะสลบไปโดยเชฟโรเลตทาโฮ LTC เป็นรถของฝั่งตัวร้ายในกลุ่มมาเฟียรัสเซียที่นำโดยวิกโก้ทาราซอฟที่ใช้หลักๆในเรื่องนี้ค่ะโดยเชฟโรเลตทาโฮ LTC มาพร้อมกับเครื่อง V8 ขนาด 5.3 ลิตรกำลัง 320 แรงม้าที่ 5,400 รอบต่อนาที Ford Mustang Boss 429 ปี 1969 รถคันที่ 2 ที่เราได้เห็นจอห์นวิกขับออกมาจากบ้านในช่วงต้นเรื่องรวมถึงยังเป็นรถชนวนต้นเหตุที่ปลุกให้จอห์นวิกต้องกลับเข้าสู่วงการนักฆ่าอีกครั้งเพราะเป็นรถที่เขากับภรรยาเคยใช้และมีความทรงจำที่ดีร่วมกันมาดังในฉากนี้ซึ่งในความเป็นจริงแล้วรถที่นำมาใช้ในจอห์นวิกภาค1คันนี้ก็คือรุ่น Ford Mustang Mach 1 ปี 1969 ถึงแม้ว่าตัวของจอห์นวิกเองในหนังจะบอกว่ามันคือรุ่น Boss 429 ปี 69 อย่างในฉากนี้ก็ตามตัวดีนี่หว่า Mustang Boss 429 ปี 70 อย่างนั้นเหรอ 69ซึ่งทางสินค้ารถเหล็กของกรีนไลท์ก็ยังได้ระบุที่หน้าแพ็กเกจว่าเป็นรุ่นบอส 429 ปี 69 อีกเช่นเดียวกันซึ่งก็เป็นไปได้ว่าทางตัวหนังเองอยากได้รถรุ่น Mustang Boss 429 แต่ด้วยความที่เป็น Muscle Car ที่หายากเป็นแรร์ไอเทมและมีมูลค่าสูงเพราะเป็นรถที่ผลิตแค่ปี 1969 ถึง 1970 และใช้ในการแข่งขัน NASCAR จึงได้นำเอาเจ้า Ford Mustang Mach 1 ปี 1969 มาแต่งให้ดูเป็น Boss 429 แทน
ซึ่งชื่อรุ่น Mustang Boss 429 เดิมๆจะมาพร้อมกับเครื่องยนต์ V8 ขนาด 7.0 ลิตร 375 แรงม้าหรือขนาด 429 ลูกบาศก์นิ้วที่เอามาตั้งเป็นชื่อรุ่นนั่นเองค่ะและอีกเหตุผลทว่ากันตามในหนังเลยก็คือเป็นรุ่น Mustang Boss 429 ที่ไม่ได้เป็นแบบเดิมๆแต่ถูกแต่งเติมตามสไตล์ของจอห์นวิกนั่นเองโดยใน John Wick Chapter 2 Ford Mustang Mark I ปี 1969 คันนี้ยังได้ไปอยู่ในคลังสินค้าของอับรามน้องชายของวิโก้ ทาราซอฟในภาค 2 อีกด้วย โดยจอห์นวิกได้บุกมาถึงถิ่นเพื่อชิงรถที่สำคัญของเขาในภาคแรกคืน แต่ทว่ากว่าจะได้รถคืนนั้น รถ Ford Mustang Mark I ก็พังยับเยินแทบไม่เหลือชิ้นดี เพราะถูกชนแหลกแบบนี้ และซ้ำอีกที ส่วนประตูด้านคนขับก็ยังต้องมาพังไปแบบนี้อีก พร้อมทั้งหน้ารถหล่อๆก็ยังไม่ไหวเละด้วยช็อตนี้ซ้ำไปอีกทีคงเหลือไว้แต่เครื่องยนต์ที่ยังคงคำรามได้อยู่โชคดีที่ยังสตาร์ทติดนะคะเนี่ยคุณวิกก่อนที่จอห์นวิกจะขับมันกลับมาที่บ้านในโรงรถในสภาพยับๆพร้อมโทรตามออเรลิโอที่โผล่มาพร้อมกับกระบะรถลาก Ford F Series Super Duty ปี 2011 มาลากเจ้า Ford Mustang Mark I ปี 1969 ไปซ่อมที่อู่ซึ่งทาง Ford เองก็ได้นำรถจอห์นวิกในภาคนี้กลับมาผลิตใหม่เอาใจนักสะสมทั้งหลายโดยรถที่ทาง Ford นำกลับมาผลิตอีกครั้งนั่นก็คือรุ่น Ford Mustang Mark I ปี 1969 หาใช้รุ่น Boss 429 แต่อย่างใดทางนี้ก็เป็นหลักฐานยืนยันค่ะว่ารถรุ่นในหนังนั้นก็คือ Ford Mustang Mark I นั่นเองโดยรถ Ford Mustang Mark I ปี 1969 เป็นรถคลาสสิกทรงคุณค่าที่แม้จะมีอายุกว่า 50 ปี แต่เมื่อมันได้ไปอวดโฉมในเรื่องจอห์นวิกก็ทำให้มันกลับมาเป็นที่นิยมอีกครั้งทำให้บริษัท Ford เอาใจคอหนังเรื่องนี้โดยการเปิดไลน์ผลิต Ford Mustang Mark I อีกครั้งในโรงงานที่รัฐโอคลาโฮมาแถมยังตั้งฉายาให้เจ้ารุ่นนี้ว่า Hitman อีกด้วยซึ่งคำว่า Hitman สื่อถึงความเป็นนักฆ่าหรือก็คือจอห์นวิกนั่นเองโดยเป็นการผลิตใหม่ทั้งหมดทว่ายังคงรูปลักษณ์ดีไซน์เดิมในรุ่นปี 1969 ซึ่งเหมือนกับในภาพยนตร์ทุกประการด้านเครื่องยนต์เจ้า Ford Mustang Mark I รุ่น Hitman คันนี้มาพร้อมกับเครื่องยนต์ทรงพลัง Coyote V8 ขนาด 5 ลิตรโดยรุ่นท็อปของ Hitman จะมีแรงขับที่ 1,000 แรงม้าใช้โชคแบบคอยโอเวอร์ทั้งล้อหน้าและหลังระบบไอเสีย Boss 302 ขับเคลื่อนด้วยระบบเกียร์ของ Tremec ทั้งรุ่นเกียร์ธรรมดาและออโต้ให้เลือกขับขี่ได้ตามความต้องการส่วนค่าตัวของเจ้า Ford Mustang Mark I รุ่น Hitman คันนี้ก็อยู่ที่ 169,000 ดอลลาร์สหรัฐหรือแปลงเป็นเงินบาทก็ประมาณ 5.2 ล้านบาทค่ะอยากหล่อๆแบบคุณวิกจะไม่จัดได้ยังไงล่ะคะชาว FC Lexus RX 400H ปี 2006 ต่อกันด้วยจอห์นวิกที่โดนซ้อมสภาพสปักบอมในชุดนอนได้เดินเข้ามาในโรงรถเราก็จะได้เห็นรถคันที่จอดอยู่อีกหนึ่งคันนั่นก็คือ Lexus RX 400H ปี 2006 นั่นเองซึ่งคาดว่าอาจจะเป็นรถของภรรยาหรือว่ารถครอบครัวที่เขาเคยใช้ในสมัยที่เฮเลนยังมีชีวิตอยู่ในสภาพที่ถูกไม้เบสบอลตีจนกระจกแตกและถูกเจาะลมยางซึ่งเจ้า Lexus RX 400H ก็เป็นรถ SUV เครื่องยนต์ V6 Hybrid ขนาด 3.3 ลิตร 24 วาล์ว 268 แรงม้าที่ 5,600 รอบต่อนาทีโดยในอู่รถของ Aurelio ถ้าสังเกตดีๆเราก็ยังจะได้เห็นรถ Ford GT40 Le Mans ปี 1969 จอดอยู่ด้านหลังในช่วงที่จอห์นวิกเดินเข้าไปภายในอู่ต่อด้วยรถ Chevrolet Chevelle SS ปี 1970 และที่ Aurelio นั่งเท้าแขนอยู่นั่นก็คือรถของดอมไม่ใช่ค่ะ Dodge Charger ปี 1968 นั่นเองและยังมี Mercedes-Benz CLA 250 เท่านั้นยังไม่พอในฉากนี้ที่จอห์นวิกนั่งคุยกับออเรริโอยังมีเจ้า Porsche 911 Carrera ปี 1993 ที่อยู่ด้านหลังอีกด้วย Chevrolet Chevelle SS 396 ปี 1970 ฉันต้องการรถรถ
ถอีกคันในอู่ของออเรริโอที่จอห์นวิกได้ขอยืมมาใช้ชั่วคราวนั้นก็คือ Chevrolet Chevelle SS 396 ปี 1970 คาดลายแถบขาวคู่ขับกลับไปบ้านเปิดผนึกอาวุธที่ถูกฝังมานานอีกครั้งและจอห์นวิกก็ได้ขับรถ Chevrolet Chevelle SS 396 ปี 1970 ไปที่โรงแรม Continental เพื่อเข้าพักและไปหาวินสตันเพื่อหาเบาะแสของ Iosef Tarasov และเจ้า Chevrolet Chevelle SS 396 ปี 1970 คันเดิมคันนี้ก็ยังมีบทบาทในฉากไล่ล่ากับสมุนของอับราม ทาราซอฟน้องชายของวิโก้ ทาราซอฟในภาคแรกที่ได้ขี่มอเตอร์ไซค์ Suzuki GSX S750 ในช่วงต้นเรื่อง John Wick Chapter 2 อีกด้วยสำหรับเจ้ารถ Chevrolet Chevelle SS 396 ปี 1970 เป็นรถยนต์ขนาดกลางถูกสร้างโดยค่ายรถยนต์ Chevrolet ในปี 1964 ถึง 1977 โดยมาพร้อมกับ 4 ตัวถังทางเลือกนั่นก็คือแบบคูเป้ซีดาน Convertible และ Station Wagon ที่มาพร้อมกับเครื่องยนต์ Big Block V8 Turbojet กำลัง 375 แรงม้าที่ 5,600 รอบต่อนาทีและยังเป็นรถรุ่นที่ถูกนำไปใช้ในหนัง Fast and Furious อีกด้วยที่ขับโดยดอมในช่วง End Credit Fast 1 และ Fast 4 ที่ดอมนำมันไปแข่ง Street Race เพื่อเข้าทีมส่งของบราก้าซึ่งทางโมเดลรถเหล็กที่ทางกรีนไลท์ผลิตออกมาขายก็จะระบุชื่อว่า Chevrolet Chevelle SS 396 เช่นเดียวกันกับที่หน้าแพ็กเกจมีทั้งสเกล 1:43 และ 1:64 Dodge Charger ปี 2011 รถอีกคันที่ทางโรงแรม Continental มอบให้กับจอห์นวิกเป็นของขวัญจากฝ่ายจัดการเพื่อเป็นการชดเชยเรื่องที่เกิดขึ้นที่มีนักฆ่าหญิงเพอร์กินบุกเข้าไปหวังฆ่าจอห์นวิกถึงในห้องพักนั่นก็คือ Dodge Charger ปี 2011 คันนี้นี่เองพร้อมจอห์นยังได้ซิ่งมันมาที่บ้านเพื่อนสีอย่างมาคัสแต่พบว่ามันสายไปเสียแล้วเพราะมาคัสเหลือเพียงแต่ร่างไร้วิญญาณและจอห์นวิกยังได้ขับมาบู๊แหลกชนรถของวิโก้ ทาราซอฟเพื่อหวังแก้แค้นให้กับมาคัสเพื่อนรักโดยมันมาพร้อมช็อตเด็ดหล่อๆที่จอห์นวิกได้ดริฟต์เอาประตูข้างชนอัศมุนคู่ใจของวิโก้แบบเต็มแรงแต่น่าเสียดายค่ะที่เจ้า Dodge Charger ปี 2011 คันนี้กลับโดนวิโก้ ทาราซอฟขับ Chevrolet Tahoe พุ่งชนกลางลำจนตกลงมาพังยับเยินในฉากนี้โดย Dodge Charger ปี 2011 จะมาพร้อมเครื่องยนต์ V6 ขนาด 3.6 ลิตร 292 แรงม้าที่ 6,530 รอบต่อนาทีและแรงบิดที่ 4,800 รอบต่อนาที Rolls-Royce Ghost ปี 2015มาเถอะเพื่อนรถจากโรงแรม Continental นิวยอร์กที่ขับมารับจอห์นและสุนัขคู่ใจจากบ้านที่เหลือแต่ซากปรักหักพังจากการโดนซานติโนยิงถล่มระเบิดจนกลายเป็นเท่าฐานในจอห์นวิก Chapter 2 ก่อนจะพาไปหาวินสตันในช่วงท้ายเรื่องหลังจากที่จอห์นได้ละเมิดกฎของโรงแรมโดยการยิงซานติโนตายในโรงแรมแบบนัดเดียวจอดจนจบแบบนี้โจนาธานแค่เดินออกไปใช่โจนาธานเดินออกน่าจะให้เขาพูดให้จบก่อนทำให้จอห์นต้องรับผลที่ตามมาตามที่วินสตันบอกในฆ่าคนในพื้นที่โรงแรมโจนาธานทำให้ฉันไม่มีทางเลือกต้องประกาศในประเทศนายเสียโดย Rolls-Royce Ghost ปี 2015 ยังคงยึดแบบมาจากรถรุ่นแรกที่ผลิตในปี 2009 รูปทรงตัวถังสี่เหลี่ยมดูใหญ่โตแต่นุ่มนวลด้วยมุมโค้งมน ไฟหน้าเป็นรูปสี่เหลี่ยมดวงเล็กส่องสว่างด้วยหลอดไฟแบบ LED ฝากระโปรงยังคงแยกสีเป็นทูโทนตรงชิ้นกระจังหน้าและด้านข้างเช่นเดิม Rolls-Royce Ghost มาพร้อมเครื่องยนต์ Twin Turbo Charged V12 ขนาด 6,600 ซีซีให้กำลังถึง 563 แรงม้าแรงบิด 780 นิวตันเมตรจับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ 8 สปีดโดยระบบเกียร์จะทำงานร่วมกับระบบแผนที่ GPS เพื่อประเมินเส้นทางด้านหน้าและเลือกใช้เกียร์ให้เหมาะสมที่สุดอีกทั้งยังเปลี่ยนเกียร์ได้นุ่มนวลและรวดเร็วส่งกำลังต่อเนื่องโดยตัวรถทำความเร็วจาก0ถึง100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงภายใน 4.7 วินาทีและยังมีความเร็วสูงสุด 250 กิโลเมตรต่อชั่วโมงโดยล้ออัลลอยขนาด 21 นิ้วโดย Rolls-Royce ยืนยันว่าพวกเขาต้องการสร้างรถยนต์ที่ขับสนุกแต่ต้องไม่ลดคุณภาพของการนั่งโดยสารอันนุ่มนวลซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของพวกเขาค่ะ
Rolls-Royce Ghost ปี 2010 และยังมี Rolls-Royce Ghost ปี 2010 ที่มาโผล่ในฉากต่อเนื่องจากฉากท้ายเรื่องของ John Wick Chapter 2 ที่ขับมาส่งวินสตันที่หน้าโรงแรม Continental ใน John Wick 3 Chapter 3 Parabellum ปี 2019 ซึ่งเป็นรถคนละปีกับคันก่อนหน้านี้โดย Rolls-Royce Ghost ปี 2010 มาพร้อมเครื่องยนต์ V12 6.6 ลิตร 48 วาล์ว 563 แรงม้า ที่ 5,250 รอบต่อนาที เกียร์ 8 สปีดออโตเมติก ล้ออลูมิเนียมขนาด 19 นิ้ว และ John Wick Chapter 3 Parabellum ปี 2019 ขอเริ่มคันแรกด้วยคันนี้ค่ะCadillac XTS ปี 2013 ในฉากแอคชั่นที่เหล่านักล่าฆ่าหัวใน John Wick Chapter 3 ได้ซิ่งรถ Cadillac XTS ปี 2013 พุ่งมาชน John Wick ถึง 2 คัน ในการพุ่งชนครั้งที่ 1 และครั้งที่ 2 ซึ่งเป็นรุ่นและปีเดียวกันโดย Cadillac XTS ปี 2013 รถ Luxury Car 5 ที่นั่งที่มาพร้อมกับเครื่องยนต์ V6 3.6 ลิตร 24 วาล์ว 301 แรงม้า ที่ 6,800 รอบต่อนาที ขับเคลื่อนล้อหน้ามาพร้อมเกียร์ 6 Speed Shiftable Automatic Mercedes-Benz Maybach S-Class ปี 2018 เป็นรถอีกคันที่ขับมาส่งตุลาการหญิงของสภาสูงที่ด้านหน้าโรงแรม Continental ที่เดินทางมาปลดวินสตันจากผู้จัดการโรงแรมเพื่อหาผู้สืบทอดคนใหม่ในเวลา 7 วัน และ Mercedes-Benz Maybach S-Class ปี 2018 คันเดิมที่วนมารับตุลาการหญิงในช่วงใกล้จบเรื่องหลังจากที่วินสตันยิงจอห์นวิกล่วงลงมาจากตึกสูงพร้อมได้สถานะผู้จัดการโรงแรมกลับคืนมาภายใต้สภาสูง Mercedes-Benz Maybach S-Class ปี 2018 ตกแต่งด้วยวัสดุโครเมียมรอบคันปรับโครงสร้างมิติตัวถังขึ้นใหม่จากพื้นฐานของ The S-Class สู่เวอร์ชัน Long Wheelbase โดยมาพร้อมขุมพลังของแรงให้เลือกถึง 2 รุ่นนั่นก็คือตัวท็อปกับรุ่น S650 ที่จัดหนักด้วยขุมพลังแบบ V12 Bi Turbo ที่มีกำลังถึง 630 แรงม้าพร้อมแรงบิดระดับ 1,000 นิวตันเมตรและรุ่น S560 4matic เครื่องยนต์ V8 Bi Turbo กับเรี่ยวแรง 469 แรงม้าและแรงบิด 700 นิวตันเมตรขับเคลื่อน 4 ล้อ 4matic และ Rover Range Rover 2.5 DSE ปี 1995เป็นรถอีกคันที่จอห์นวิกได้นั่งหนีไปกับโซเฟียผู้จัดการแห่งโรงแรม Continental Morocco ที่จอห์นวิกได้ไปยื่นตราพันธะขอให้เธอช่วยพาไปหาเจ้านายเก่าที่มีชื่อว่าเบอราดาเพื่อขอคำชี้แนะให้พาไปหาผู้เฒ่าที่อยู่เหนืออำนาจสภาก่อนที่เบอราดาจะยิงหมาแสนรักของโซเฟียทำเอาโซเฟียถึงกับฟิลขาดชักปืนยิงเบอราดาและบูไม่ไว้หน้าใครก็มันสึกยิงหมาฉันหมาฆ่าใครอย่าแตะจนทั้งคู่ได้Land Rover Range Rover 2.5 DSE ปี 1995 ขับหนีไปยังทะเลทรายโดยLand Rover Range Rover 2.5 DSE ปี 1995 เป็นรถ SUV ที่มาพร้อมกับเครื่องยนต์เบนซิน V6 12 วาล์ว 134 แรงม้าที่ 4,400 รอบต่อนาทีแรงบิด 270 นิวตันเมตรขับเคลื่อนด้วยเกียร์ออโต้ 4 สปีดและแบบแมนนวล 5 สปีด Street Yamaha MT-09 สำหรับในฉากขี่ม้าหนีฝูงมอเตอร์ไซค์นักฆ่าเราก็จะได้เห็นมอเตอร์ไซค์ Dark Side of Japan ประเภท Street Yamaha MT-09 ซึ่งรถมอเตอร์ไซค์บิ๊กไบค์คันงามที่เราเห็นในฉากไล่ล่าของ John Wick Chapter 3 Parabellum นั่นก็คือ Yamaha MT-09 รถแน็กเก็ตสุดแรงขวัญใจชาวไทยนั่นเองซึ่งมันยังมาพร้อมกับฉากต่อสู้บู๊มันๆของ John Wick แบบนี้และแบบนี้ซึ่งจอห์นก็ได้ซิ่งมันไปที่โรงแรม Continental ได้อย่างทันท่วงทีก่อนที่จะโดนซีโร่นักฆ่าปลิดชีพนักฆ่าผู้เป็นติ่งตัวยงของจอห์นวิกส์ที่มาพร้อมฉากฮาๆฉากนี้รอนี่นะเก่งมากเหมือนสั่งหมาแล้วให้เราทำตามโดย Yamaha MT-09 เป็นรถบิ๊กไบค์สัญชาติญี่ปุ่นแท้ๆผลิตจากประเทศญี่ปุ่นส่งออกไปขายทั่วโลกโดยพัฒนามาจากรุ่นพี่อย่าง Yamaha FC09 นั่นเองใช้เครื่องยนต์แบบ 3 สูบเรียง Cosplane Crankshaft อันเป็นเอกลักษณ์ของค่าย Yamaha โดยเฉพาะปริมาตรกระบอกสูบอยู่ที่847ซีซีและสร้างแรงบิดสูงสุดได้ถึง 87.5 นิวตันเมตรที่ 8,500 รอบต่อนาทีแรงม้าสูงสุดถึง115แรงม้าที่ 10,000 รอบต่อนาทีนอกจากนี้ด้านดีไซน์การออกแบบมาพร้อมกับไฟหน้าแบบ LED หน้าตาดุดันโชคอัพหัวกลับดิสเบรกคู่เรือนใหม่ดิจิตอลระบบ traction control คันเร่งไฟฟ้า
โหมดการขับขี่ 3 โหมด ที่เลือกความแรงได้ตามความต้องการ ซึ่งราคาวางจำหน่าย Yamaha MT-09 ในบ้านเราก็อยู่ที่ราวๆ 399,000 บาทค่ะ Temsa TS30 ปี 2012 รถบัสจากทางสภาสูงที่ได้ขนเหล่านักฆ่าอาวุธและชุดเกราะแบบครบมือมาตามล่าจอห์นวิกที่อยู่ในโรงแรมกับวินสตันก่อนที่จะโดนจอห์นวิกล้างบางเก็บเสเรียบPrimus Barracuda 1971 และรถคันล่าสุดใน John Wick Chapter 4 กับเจ้า Primus Barracuda ปี 1971 ที่เราได้เห็นในตัวอย่าง ที่จอห์นวิกได้ขับมันดริฟต์พร้อมกับยิงแหลกและรีโหลดกระสุนไปด้วยที่หน้าประตูชัยในฝรั่งเศส ซึ่งคีอานู รีฟส์เจ้าตัวต้องฝึกดริฟต์รถแบบหมุนควง 180 องศาและ 270 องศา ซึ่งใช้เวลาฝึกถึง 9 เดือนเลยทีเดียวเพื่อให้ได้ฉากแอคชั่นที่สมจริงที่สุดซึ่งรถที่คีอานู รีฟส์ใช้ในช่วงซ้อมขับนั่นก็คือรุ่น Primus Roadrunner ทำเอาหลายๆคนนึกไปถึงรถที่ดอมใช้ใน Fast 8 ซึ่งดอมจะเป็นตัว GTX ในฉากนี้ Primus Barracuda หรือเรียกสั้นๆว่า CUDA ปี 71 Muscle Car ที่เปิดตัวครั้งแรกในปี 1964 เป็นแบบหลังคาแข็งท้ายลาดจนถึงปี 1966 ก็ได้ออก Primus Barracuda แบบคูเป้และแบบเปิดประทุน ซึ่งคาดว่าตัว Primus Barracuda คันในหนังจะมาพร้อมกับเครื่องยนต์ Big Block อย่าง Chevy 454 หรือ 440 6 แพ็คนั่นเองโดยทางผู้ผลิตรถเหล็กโมเดลอย่างค่าย Greenlight ก็ไม่รอช้าปล่อยภาพ Primus Barracuda ปี 1971 เป็นแบบ Pre-Production Sample แบบยังไม่ Final มาให้ได้ชมกันแล้วสุดท้ายนี้แอดก็หวังว่าเจ้า Primus Barracuda คันนี้จะมีชะตากรรมไม่พังยับไปกว่าสภาพที่เห็นในตัวอย่างเพราะประตูก็หลุดออกไป2 บานแล้วนะคะเนี่ยก่อนจากกันไปถ้าต้องเลือกรถแต่งญี่ปุ่น JDM ให้มิสเตอร์วิกซิ่ง1 คัน 1 รุ่นชาว FC จะเลือกรถรุ่นอะไรถึงจะคู่ควรกับสมญานามบูกี้แมนกันล่ะคะคอมเมนต์กันมาที่ใต้คลิปนี้ได้เลยแอดรออ่านอยู่นะดูคลิปจบแล้วอย่าลืมไปแวะกด Subscribe ช่องให้แอดกันด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆแล้วก็เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องก้าวสู่แสน Subscribe โลกเงินต้องมาแล้วจ้าขอบคุณ FC ทุกคนค่ะและแล้วทางช่อง Heroes Character and Toys ของเราก็ได้เปิด TikTok เป็นของตัวเองแล้วค่ะแอดฝากชาว FC ที่น่ารักไป follow กดติดตามกันไว้อีก1 ช่องทางกันนะคะทุกคน